ละวันนี้เนี่ยผมก็มาอยู่กับเกมเครื่องบินพาร์ทที่2นั่นเองนะครับก็เข้ามาในหน้าตาเกมแล้วนะครับก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยอย่างที่ผมพูดไปแล้วใช่ปะละ่ะผมจะมาสอนใช้โหมดออโต้ไพลอตนั่นเองนะครับนี่ไงโหมดออโต้ไพลอตก็จะอยู่ฝั่งนี้นี่เองนะโอเคเดี๋ยวผมไปทำการวนกลับก่อนนะครับโอเคก่อนอื่นตอนนี้เดี๋ยวผมต้องไปวนกลับก่อนนะครับโอเคเมื่อกี้เหมือนมีกระตุกนิดหน่อยนะครับผู้ชมครับโอเคเปิดไฟหน้านะครับเต็มแม็กไปแล้วครับตอนนี้เครื่องยนต์นะครับโอเคเลยนะคือนับไหนตอนนี้ดูที่กี่โมงแล้วเวลาประมาณโอเคเปิดออโต้เบรกไว้นะครับ
อุ๊ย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 ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องไปสนใจมานะครับอุ๊ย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 มีกระตุกนิดหน่อยนะโอเคแต่ทำการเชิดหน้าขึ้นนะครับโอเคตอนนี้อยู่สูงเกินไปนะครับเขาสามแดงหนึ่งสวยโอเคเดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะเท่าไหร่ครับตอนนี้11:48 นาทีแล้วแฟลตฟูลนะครับโอเคการแฟลตนะครับตอนนี้ผมเอาล่ะตอนนี้ก็ทำการแลนดิ้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวหาที่จอดกันนะครับตอนนี้โอเคความเร็วมันก็อุ๊ยกระตุกนั่นน่ะหอประคับการนู่นไงหอประคับการนั่นน่ะ
โอเคเดี๋ยวจอดตรงนี้แล้วละกันเดี๋ยวรอบนี้หาที่จอดเป็นแรมนะครับโอเคปิดแฟลชไปโอเคตรงนี้เลยก็ได้โอเคปิดไฟหน้านะครับแล้วก็ปิดไฟแนบปิดเครื่องยนต์นะครับอุ๊ยเผลอลืมเผลอลืมโอเคปิดหน้าจอนะครับโอเคตอนนี้ก็ปิดหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ขอโทษเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันคราวหน้ามีเยอะเรื่องกับตันก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ข่อยด้วยนะครับขอบคุณครับ